สวัสดีครับก็เป็นอีกซุปตาฟันน้ำนมขวัญใจของพี่ป้าน้าอาแห่งรักและเอ็นดูแบบสุดๆสำหรับน้องดีแรนและน้องเดมี่ลูกสาวลูกชายของคุณแม่ริดเดียสลางรัตกับคุณพ่อแมทธิวดินซึ่งทุกวันนี้พ่อแม่ก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการเรื่องราวน่ารักน่ารักของสองพี่น้องให้ได้ติดตามชมกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะน้องเดมี่หรือที่ทุกคนเรียกติดปากว่าแป๋แหววไว้10เดือนที่มีดวงตาอันทรงเสน่ห์ตาโตสายแจ๋วบวกกับขนตางานงอนและตอนนี้ก็เริ่มหักคานหัดนั่งบ้างแล้วและมีการเริ่มเดินแล้วด้วยนะครับซึ่งล่าสุดสาวริเตียก็ได้จับลูกสาวแต่งตัวด้วยเซ็ตเจ้าหญิงแสนสวยอย่างสโนว์ไวท์พร้อมถือแอปเปิ้ลสีแดงยิ้มหวานสู้กล้องโดยระบุแคปชั่นว่าเจ้าหญิงน้อย #snowwhite ซึ่งงานนี้นอกจากจะกวาดยอดไลค์ไปแบบถล่มทลายแล้วเราพี่ๆแฟนคลับแห่งเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูความแป๋แหววของสาวน้อยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเราไปชมภาพไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าก็ขอฝากติดตามผลงานและช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยก็ได้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ